เฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมพ์เสนในการทดลองเพื่อหาความยาวคลื่นของแสงเลเซอร์โดยใช้เกรดติ้งที่มี 5,000 ช่องต่อเซนติเมตรนะครับพบว่าแถบสว่างอันดับที่ 1 ด้านซ้ายและขวาอยู่ที่ตำแหน่ง 11.6 และ 88.4 เซนติเมตรนะครับดูรูปประกอบนะครับของไมล์เมตรนะอันนี้ระยะ 50 อันนี้ตำแหน่ง 50 เซนก็คือกึ่งกลางของไมล์เมตรนะครับอันนี้คือตำแหน่ง 11.6 อันนี้ 88.4 อันนี้เกตติ้งนะแสงเลเซอร์ก็ถูกส่องผ่านไปนะครับนะปรากฏเป็นแถบสว่างอันดับ1นะครับนะถ้าฉากอยู่ห่างจากเกรดติ้งเป็น100เซนนะก็คือระยะเนี้ย100ดังรูปหาว่าความยาวคลื่นของแสงเลเซอร์เนี้ยจะเป็นเท่าใดนะครับให้หาความยาวคลื่นของแสงเลเซอร์นะสมการที่นำมาใช้ก็คือสมการเดียวกับตอนเรียนสลิดคู่เลยครับ d sin เซตาเท่ากับ n แลมดานะครับนะในกรณีที่แลมดามันน้อยนะเราจะได้ว่า sin เซตาก็หาได้จาก x ส่วน l นะแต่ในข้อนี้เนี่ยมุมมันไม่น้อยนะครับเพราะว่าระยะนี้มัน88เซนส่วนระยะนี้มัน100เซนนะครับงั้นมุมเนี่ยมันกลางพอสมควรนะครับแต่ถ้าระยะห่างเนี่ยมันห่างมากๆนะเมื่อเทียบกับระยะเนี้ยอันเนี้ยพอจะประมาณได้ให้sin เซตาเป็น x ส่วน l งั้นข้อนี้นะเราจะประมาณ sin เซตาเป็น x ส่วน l ยังไม่เหมาะนะครับอย่าเอา d sin x ส่วนอย่าเอา dx ส่วน l เท่ากับ n แลมดามาใช้เอาตัวนี้มาใช้จะปลอดภัยกว่านะจะคลาดเคลื่อนน้อยกว่าโอเคนะงั้นเราก็แทนค่านะเบื้องต้นเราก็ต้องหาก่อนว่า d เท่ากับเท่าไหร่ข้อนี้ d คืออะไรครับ d ก็คือระยะระหว่างช่องสลิดนะครับโจทย์บอกมาว่าช่องแผ่นสลิดแผ่นเกตติ้งเนี่ยมันมี 5,000 ช่องอัดแน่นกันอยู่ใน1เซนนะ 5,000 ช่องอัดกันอยู่ใน1เซนแล้วระยะระหว่างช่องเนี่ยนะระยะระหว่างช่องหาไงครับเราก็เอาระยะ1เซนเนี่ยตั้งแล้วก็หารด้วย 5,000 ช่องจำนวนช่องทั้งหมดเราก็จะได้เป็นระยะห่างระหว่างช่องนะ d ก็คือระยะระหว่างช่องนั่นเองนะครับอาจจะเปลี่ยนหน่วยนิดนึงนะให้หน่วยเป็นเมตรก็จะได้เป็น0.01 เมตรนะหารด้วย 5,000 นั่นเองนะอันนี้คือ d นะครับอันนี้ดีนะต่อมา sin เซตาเราหาไงครับ sin เซตาก็ย้อนกลับไปดูรูปนะในการหา sin เซตาอาจจะดูรูปนี้ก็ได้นะครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมฉากนะsin เซตาห่างไงครับก่อนนะเรารู้ว่าด้านนี้มันจะยาว100ถูกปะเนี่ยโจทย์บอก100ส่วนด้านนี้เนี่ยมันจะยาวเท่าไหร่ครับระยะด้านนี้เนี่ย50ไป88ก็จะ88.4ก็แสดงว่าด้านนี้เป็น 38.4 cm นะหรือคิดเป็น 0.384 เมตรนั่นเองนะครับโอเคนะทีนี้วิธีการหา sin เซตานะครับเราก็ทำไงครับเราก็คำนวณหาด้านนี้ก่อนนะมองรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากโดยที่มีด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นเท่าไหร่ครับด้านตรงข้ามมุมฉากก็หาได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเอาด้านนี้นะกับด้านนี้มายกกำลังสองแล้วก็บวกกัน100เซนเนี่ยก็คือ1เมตรนั่นเองนะเราก็เอา1มายกกำลังสองบวกด้วย 0.384 ทั้งหมดยกกำลังสองนะแล้วก็ใส่สแควร์รูทเข้ามานะครับนี่ sin เซตาเนี่ยเราก็มองรูปเนี้ยเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับมองรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ sin เซตาเราก็เอามุมเซตาอยู่นี่ใช่ปะ sin เซตาก็เอาด้านประชิดมุมด้านตรงข้ามมุมนะครับก็คือ 0.384 ตั้งแล้วก็หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนะด้านตรงข้ามมุมฉากของเราก็คือ1กำลังสองบวกด้วย 0.384 ยกกำลังสองนั่นเองนะครับแล้วก็คิดเลขออกมามันจะได้ตัวเลขอยู่ที่ 0.3585 นั่นเองอันนี้ก็เป็น sin เซตาของเราโอเคทีนี้เราก็ได้ sin เซตาได้ d ออกมาแล้วเราก็เอาไปแก้สมการหาแลมดานะแทนค่าลงไปนะครับจาก d sin เซตาเท่ากับ n
แลมด้าเราก็แทน d ด้วยเท่าไหร่ครับ d ก็แทนด้วย 0.01 หารด้วย500นะครับไซน์เซตาเราก็แทนด้วย 0.3585 นะ n เราสนใจแถบสว่างอันดับที่ 1 ก็แทน n ด้วย1นะครับแล้วก็คำนวณหาแลมด้าออกมานะครับนะสุดท้ายเราก็คิดเลขนะครับเราได้คิดเลขนะตัวเลขฝั่งซ้ายมือของเรานะครับก็จะได้เป็น717นะคูณ10กำลังลบ9นะในตัวเลขฝั่งซ้ายมือนะหน่วยก็เป็นเมตรนะครับนี้ถ้าจะตอบในหน่วยเมตรก็ตอบได้ตัวนี้นะครับหรือถ้าจะตอบในหน่วยนาโนเมตรก็คือ717นะ10กำลังลบ9ก็คือหน่วยนาโนนั่นเองนะ717นาโนเมตรนะครับโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบว่านะครับความยาวคลื่นของเลเซอร์อันนี้นะครับก็คือ717นาโนเมตรนั่นเองนะครับโอเคนะ